ตะเกียงเจ้าพายุครับเปโตรแมกของเพื่อนสมาชิกครับส่งมาทำระบบกระเช้าเล็กเยอรมันครับจุดทดสอบผ่านแล้วครับลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งลมเดินเสมอไม่กระพริบเลยครับทำการเทส3 ชั่วโมงผ่านแล้วครับก็จะทำการแพ็คแล้วส่งกลับวันนี้เลยครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ